อนนี้เรามาอยู่ท่าน้ำวัดลาดบัวขาวนะครับพามาดูบรรยากาศวันเข้าพรรษาทุกคนเอาปลามาปล่อยหลังจากที่เราทำบุญในวัดลาดบัวขาวเสร็จแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ประทีปนะครับปอประทีปดูบรรยากาศในร้านนะครับเริ่มเดินทางเข้าดูบรรยากาศนะครับตาโตชาแนลนะครับวันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือประทีปนะครับปอประทีปเส้นยั่วๆจ้าจะชามละเท่าไหร่ อันนี้ชามละ20 บาทผมบอกเลยนะใครมากินให้สั่งไม่เผ็ดนะครับถ้าเผ็ดก็กินไม่ได้ครับดูสภาพชามแรกเผ็ดมากร้านอยู่ตรงไหน ร้านนี้อยู่ตรงเรียบมอเตอร์เวย์กาญจนาพิเศษกครับข้างวัดลาดบัวขาวนะครับ